मरने के बाद के लिए अमल करे। वल-आजिज़ु मन अत्बअ नफ्सहु हवाहा व तमन्ना अला अल्लाह, और बेवकूफ वो है जो मनमानी जिंदगी गुजारे, जैसे जी चाहा अपनी जिंदगी गुजारी, और फिर उसके बाद आदमी जब मनमानी जिंदगी गुजारता है तो बात भी बोलता है बड़े, जो कहता है कि अल्लाह गफूर रहीम, तमन्ना करता है ना? तो ऐसा आदमी बेवकूफ है। समझदार वो है जो आखिरत के लिए अमल करे। และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าคนที่มีสติปัญญาคนที่ฉลาดที่สุดในหมู่ชนเจ้าคือคนที่เขาสามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ของเขาสามารถที่จะยับยั้งความต้องการของเขาบนหน้าโลกดุนยาและเขาทำอามานเพื่อที่จะให้อามานเหล่านั้นเป็นเสบียงให้กับเขาหลังจากความตายนั่นคือคนที่ฉลาดที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวและคนที่ตรงกันข้ามกับคนที่ฉลาดคือคนที่โง่เขลาที่สุดคนที่ไร้สติปัญญาคือเขาอยู่บนหน้าโลกดุนยาเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความต้องการของเขาหัวใจเรียกร้องหัวใจสั่งมาแบบไหนเขาทำโดยไม่ได้คำนึงถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาคิดในใจอยู่ตลอดเวลาว่าไม่เป็นไรสิ่งที่ฉันทำนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ให้อภัยเขาจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่แคร์คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคนที่โง่ที่สุดคนที่ไม่มีสติปัญญาบนหน้าโลกดุนยาतो असल समझदार वो है जो यहाँ रहकर अल्लाह को राजी करे। คนที่ฉลาดคือคนที่อยู่บนหน้าโลกดุนยาเขาสามารถที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจในตัวของเขา अल्लाह ने फरमाया वरिज़वानु मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह का राजी होना बहुत बड़ी दौलत। अल्लाह के रजा के मुकाबले में दुनिया की कोई नेमत नहीं, बल्कि दुनिया तो दुनिया जन्नत की नेमतें भी अल्लाह के रजा के मुकाबले में है। อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่าวะริซวานุมินัลลอฮิอักบัรความพอใจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดวันนี้เนี่ยมัดต่างๆบนหน้าโลกดุนยาไม่มีเนี่ยมัดไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความพอใจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ถึงแม้ว่าจะเป็นสวรรค์ก็ตามทีคนหนึ่งได้รับสวรรค์นั้นยังน้อยกว่าเนี่ยมัดการเรียดอการพอใจจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى जन्नत वाले जन्नत में चले जाएंगे, एक मुद्दत के बाद अल्लाह पाक पूछेंगे अरे जन्नत वालों हमसे खुश हो, तो हर एक कहेगा मालाना ला नरदा वक़द आतैतना मा लम तुअति अहदन मिन खल्क़िक, हम आपसे खुश क्यों ना हो, अल्लाह आपने तो हमें वो दिया है जो किसी को नहीं दिया। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे अफला उअतीकुम बिअफ़ज़ल मिन्हा, जो दिया है हम उससे और ज्यादा दे दें। तो लोग हैरत में पड़ेंगे, कहेंगे अल्लाह हर तरह की आंखों की ठंडक का सामान, राहत और आराम की सारी चीजें सब तो जन्नत में मिल गई, अब हमें क्या चाहिए। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे आज मैं तुमसे राजी होता हूँ, आज मैं तुम्हें अपनी रजा का परवाना देता हूँ। तो इस कदर खुश होंगे जन्नत वाले कि जन्नत की ये सारी नेमतें भी हल्की नजर आएंगी। คนหนึ่งที่เขาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้เขานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالىหลังจากที่เวลาผ่านไปเขาได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะถามกับชาวสวรรค์คนนั้นบอกว่าฉันจะให้กับเจ้าในเนี่ยมัดที่เราให้กับเจ้านี้เราจะให้กับเจ้าอีกได้หรือไม่ชาวสวรรค์คนนั้นจะบอกกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ว่าอย่าอัลลอฮฺสิ่งที่พระองค์ให้กับฉันมาเนี่ยมันมากซะเหลือเกินอย่าอัลลอฮฺพระองค์ไม่เคยให้ใครมาก่อนที่เหมือนกับให้กับฉันอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็ได้บอกว่าเราต้องการที่จะให้กับเจ้าอีกชาวสวรรค์บอกว่าอย่าอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างฉันมีพร้อมหมดแล้วเนี่ยมันต่างๆอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้กับฉันหมดแล้วแต่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่าสิ่งที่เราจะให้กับเจ้าวันนี้คือความพอใจของเราความพอใจของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่มีสิ่งไหนไม่มีอะไรที่จะให้เขาคนนั้นได้รับความดีใจมากไปกว่าการที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พอใจในตัวของเขาและเขาจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันต่างๆที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขานั้นเป็นเนี่ยมันที่เล็กหมดเลยแค่ความพอใจของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเนี่ยมันที่ใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขาในสวรรค์ของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา हम जो कुछ भी कर रहे हैं हम वक्त हम सर्च के अंदर हैं, सारी चीजें सारा अमल रिकॉर्ड हो रहा है, जुबान से जो बोलते हैं वो लिखा जाता है। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, हाथ पांव आज़ा और जवारे से जो काम हो रहे हैं वो सारे के सारे रिकॉर्ड में है। यअलमु सिर्रकुम व जहरकुम व यअलमु मा तक्सिबून। तो เราเนี่ยจะใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางกรอบไว้ให้กับเรา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ปฏิบัติบนหน้าโลกดุนยามือของเราเนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มีการบันทึกบนการกระทำของเราคำพูดของเราได้ถูกบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำบนหน้าโลกดุนยาทั้งหมดจะถูกบันทึกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านมลาอิกะฮ์ของเรา وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون تم پر نگہبان مقرر ہے دونوں طرف ادھر نیکی والے اور ادھر برا لکھنے والے یعنی کوئی برا کام کرتا ہے دونوں موجود ہیں کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون جو تم کر رہے ہو اس سے وہ واقف ہیں فوراً سارا کا سارا لکھا جا رہا ہے اور وہ معکم اینما کنتم اللہ تم جہاں بھی ہو اللہ ساتھ ہے آدمی زمین کے اندر 70 گز نیچے گھس کر کے کوئی کام کرے گا اللہ اس سے واقف และเราใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى รู้รอบพระองค์นั้นทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมลาอิกะฮ์กิรอมันกาติบีนอยู่พร้อมกับเราซ้ายขวาของเราด้านขวาของเราด้านซ้ายของเรามีมลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึกความดีความชั่วของเรานะครับทุกอย่างที่เราทำบนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อยู่พร้อมกับเราคนคนหนึ่งทำงานถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใต้ดินกี่เมตรเป็น100 เมตรก็ตามแต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนบนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงเห็นและทรงรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนการกระทำของมนุษย์ ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض تمہیں معلوم ہے زمین اور آسمان میں جو کچھ ہو رہا ہے اللہ اس سے واقف ہے ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم 3 آدمی کہیں بات کر رہے ہوں چوتھا اللہ ہوتا ہے ولا خمسة إلا هو سادسهم 5 بات کر رہے ہوتے ہیں چھٹا اللہ ہوتا ہے ولا أدنى من ذلك ولا أكثر کم ہو یا زیادہ مگر اللہ پاک وہاں موجود ہے ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة قیامت کے میدان لا کر کے بتائیں گے کہ دیکھو تم نے فلاں گھڑی میں فلاں وقت میں یہ کیا تھا یہ تمہارا سارا عمل ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนบนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าเจ้าคิดหรือว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั้นไม่รู้ซึ่งการกระทำของเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างบนการกระทำของมนุษย์บนหน้าโลกดุนยาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรับรู้ใน
อ
นะครับแต่สำหรับคนที่มีอีหม่านต่อ Allah Subhanahu wa Taala เขาจะมีความหวังเขาก็จะมีความต้องการที่จะกลับมาใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเช่นกัน Allah Subhanahu wa Taala ได้กล่าวว่ายาอัยวัลลดีนะอามานุโอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายทรัพย์สมบัติของเจ้าลูกหลานของเจ้าสิ่งที่เจ้ามีอยู่ในครอบครองเนี่ยสิ่งเหล่านี้อย่าทำให้สิ่งเหล่านี้นั้นให้สู่เจ้านั้นออกห่างจากการรำลึกถึง Allah Subhanahu wa Taala วันนี้มนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตของเขาหมดไปกับทรัพย์สินใช้ชีวิตหมดไปกับลูกหลานของเขาจนกระทั่งว่าทำให้เขานั้นลืมต่อ Allah Subhanahu wa Taala ไม่มีการรำลึกถึง Allah Subhanahu wa Taala Allah Subhanahu wa Taala เลยบอกว่าสุดเจ้าจงอย่าลืมว่าวันหนึ่งนั้นสุดเจ้าจะต้องกลับไปหา Allah Subhanahu wa Taala ลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาอูลาดุกุมอันซิกริลลาห์วะมันยัฟอัลซาลิกะฟะอูลาอิกะฮุมุลคอซิรุนใครก็ตามที่มาอยู่บนหน้าโลกดุนยาทรัพย์สินของเขาลูกหลานของเขาสิ่งที่เขามีนั้นทำให้เขาลืมถึงการรำลึกถึง Allah Subhanahu wa Taala ใครที่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละคือผู้ที่ขาดทุนที่สุดบนหน้าโลกดุนยาวิธีการแก้ไขอย่างไรล่ะพี่น้องที่มีเกียรติคือเขาจะต้องใช้จ่ายสิ่งที่ Allah Subhanahu wa Taala ให้กับเขามาปฏิบัติในสิ่งที่ Allah Subhanahu wa Taala ต้องการจากเขาก่อนที่ความตายนั้นจะมาถึงเขาเมื่อใดที่ความตายมาถึงเขาแล้วเนี่ยอามันความดีที่เขาทำเนี่ยจะไม่มีจะหมดแล้วเขาทำไว้เท่าไหนเขาก็จะได้รับเท่านั้นเมื่อความตายมาถึงไม่มีการที่เขานั้นสามารถที่จะยื่นเวลาออกไปได้ก่อนก็ไม่ได้หลังก็ไม่ได้เมื่อความตายมาถึงเขาจะต้องจากโลกดุนยานี้ไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของคนคนหนึ่งลูกหลานสิ่งที่เขาอยู่ในการครอบครองของเขาอย่าทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคอย่าทำให้สิ่งเหล่านี้นั้นทำให้เราการใช้ชีวิตของเราบนหน้าโลกดุนยาลืมถึงการระลึกถึงอัลลอฮฺ सुबहानहू व तआला एक बादशाह सलामत उनका वजीर था बड़ा ज़हीर बहुत समझदार बड़ा तेज काम करने वाला एक दिन अपने वजीर से खुशी में कहने लगे कि हमारी रियाया
हमारी पब्लिक है उनके बेवकूफ़ों की फहरिस्त बना, एक फहरिस्त बेवकूफ़ लोगों की तैयार कर दो। तो वजीर ने कहा बादशाह सलामत हमने पहले से बना रखी है। तो बहुत खुश हुआ कि भाई वजीर तो हमारा कितना अच्छा है, हर काम पहले कर लेता है। तो खुशी खुशी कहने लगा कि जरा उसमें सबसे बड़ा कौन है, सबसे पहला नंबर किसका है। तो वजीर ने कहा अगर मेरी जान बख्शे तो मैं बता दूं, लेकिन मेरी जान की अमान दे दे। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल। उन्होंने कहा बादशाह सलामत इसमें सबसे पहले नंबर पे आपका नाम। अब बादशाह को बहुत गुस्सा आया कि ऐसा कमबख्त, ऐसा वजीर, मेरा वफादार, और इतनी बड़ी बात इससे कैसे निकल गई। फौरन उसका जी चाहा जल्लाद को हुक्म दे और इसकी गर्दन मार, बुलाया उसको। लेकिन फिर ख्याल आया इतना अच्छा ज़हीन वफादार वजीर, एकदम जरा सी बात पे हम क्यों उसकी गर्दन मारे, पूछे आखिर वजह क्या है, उसने ऐसा क्यों कहा। उससे पूछा बुला के आखिर बताइए इतनी बड़ी बात तुम्हारी जुबान से कैसे निकल गई मेरे बारे में। उसने कहा बादशाह सलामत बात यह है आपको कहीं जाना होता है आसपास के किसी मुल्क में, किसी राजा के यहाँ, किसी दोस्त के यहाँ, किसी नवाब के यहाँ, तो हम देखते हैं आप पहले से तैयारी करते हैं, घोड़े भेजते हैं, सवार जाते हैं, रास्ता देखते हैं, सब कुछ। फिर आपके यहाँ पूरी तैयारी होती है, रिहर्सल होती है, घोड़े आ रहे हैं, जोड़े आ रहे हैं, तोड़े आ रहे हैं, और सब पूरी अच्छे से तैयारी। और एक हफ्ते का सफर, 10 दिन का सफर, और महीनों तैयारी होती है, और फिर आप शान शौकत से सफर करते हैं। लेकिन हम ये देखते हैं एक जिंदगी आने वाली है जहाँ की तैयारी के लिए यहाँ भेजा गया है, जहाँ से दोबारा नहीं आना, हमेशा के लिए जाना है। आपको कभी हम उसकी तैयारी करता हुआ नहीं देखते। मेरे ख्याल में आपसे बड़ा बेवकूफ कौन हो सकता है। ผมก็มานะครับ ท่านได้บอกว่ามีกษัตริย์อยู่กษัตริย์หนึ่งนะครับเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจเป็นกษัตริย์ที่ปกครองผู้คน กษัตริย์องค์นี้เนี่ยเขาจะมีทหารส่วนตัวของเขาวันหนึ่งนะครับกษัตริย์คนนี้ก็ได้บอกกับทหารของเขาว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยกษัตริย์ได้บอกว่าเจ้าจงไปเอารายชื่อของผู้คนที่มีความโง่ที่สุดนะครับคนที่โง่ที่สุดเนี่ยเจ้าจงไปเอารายชื่อของพวกเขาเหล่านั้นมาทหารของกษัตริย์คนนี้บอกว่าฉันเนี่ยได้ทำแล้วรายชื่อของคนที่โง่ที่สุดในเมืองนี้เนี่ยมันมีบันทึกอยู่หมดแล้วว่าใครบ้างที่เป็นคนโง่กษัตริย์คนนี้ก็มีความพอใจกับทหารของเขาเองว่ามีความเฉลียวฉลาดมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่จนกระทั่งว่ากษัตริย์ก็ได้บอกว่าเจ้าจงเอ่ยชื่อมาว่าคนที่โง่ที่สุดเนี่ยที่เจ้าเขียนมาเนี่ยในกระดาษของเจ้าเนี่ยในบันทึกของเจ้าเนี่ยคนที่โง่ที่สุดเบอร์หนึ่งเนี่ยคือใครนะครับทหารคนนั้นก็ได้บอกว่าถ้าหากว่าท่านเนี่ยสัญญากับฉันว่าท่านนั้นจะไว้ชีวิตของฉันท่านจะไม่โกรธฉันจะบอกกับท่านแต่ท่านนั้นจะต้องสัญญากับฉันก่อนกษัตริย์ก็เลยบอกกับทหารคนนี้ว่าเราสัญญากับเจ้าว่าเราจะไว้ชีวิตเจ้า เป็นลงแล้ว ทหารคนนั้นก็ได้บอกกับกษัตริย์ว่าคนที่โง่ที่สุดเนี่ยที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกที่ฉันทำไว้เนี่ยคือท่าน น้องที่อ่านนะ กษัตริย์คนนั้นก็มีความโกรธอย่างมากนะว่าเราเนี่ยเป็นคนสั่งให้เจ้าเนี่ยไปจดบันทึกมาว่าใครที่โง่ที่สุดแต่คนแรกที่โง่ที่สุดคือกษัตริย์คนนั้นจนกระทั่งว่ากษัตริย์เนี่ยโกรธแล้วก็มีคำสั่งให้เอาคนนี้เนี่ยทหารเอกคนนี้เนี่ยไปประหารชีวิตในระหว่างที่กำลังจะไปประหารชีวิตเนี่ยก็มีความคิดว่าทหารคนนี้เนี่ยซื่อสัตย์กับเรามาตลอดทหารคนนี้เนี่ยเป็นคนดีทำงานด้วยกับความซื่อสัตย์ก็เลยเรียกกลับมาแล้วก็มาถามถึงเหตุผลมาถามถึงสาเหตุว่าทำไมเจ้าถึงเขียนชื่อของเราเนี่ยเป็นคนที่โง่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆทหารคนนี้บอกว่าฉันเนี่ยอยู่กับท่านมาชีวิตของฉันเนี่ยซื่อสัตย์กับท่านมาตลอดฉันเห็นการใช้ชีวิตของท่านเมื่อวันหนึ่งเมื่อท่านจะเดินทางเนี่ยก่อนที่ท่านจะเดินทางทุกครั้งเนี่ยท่านจะส่งม้าไปส่งอาหารไปส่งเสบียงไปเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในเป้าหมายในจุดหมายที่ท่านจะไปเนี่ยเป็นเดือนก่อนที่ท่านจะไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นที่พักท่านจะส่งทหารไปเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแต่การไปของท่านไปแค่1 อาทิตย์ไปแค่1 เดือนไปแค่เวลาแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง
แต่ความการเตรียมพร้อมเนี่ยท่านเตรียมพร้อมเป็นเดือนๆแต่วันนี้เนี่ยนะการที่ท่านใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาวันหนึ่งจะต้องจากโลกดุนยานี้ไปเพื่อจากไปในชีวิตอาคิเราะห์ชีวิตที่จะไม่มีวันกลับมาบนหน้าโลกดุนยาชีวิตที่นิรันดรชีวิตที่ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาแก้ไขอะไรบนหน้าโลกดุนยาได้แต่เราเนี่ยไม่เห็นท่านเนี่ยส่งเสบียงไปเลยแม้แต่นิดเดียวเราไม่เห็นท่านส่งอามานความดีไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะเราจึงเขียนไว้ในบันทึกของเราว่าผู้ที่โง่ที่สุดคือกษัตริย์คนนั้นแหละ इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल-कय्यिसु मन दाना नफ्सा समझदार वो है जो अपने नफ्स पर कंट्रोल करे नफ्स को काबू में रखे वो आमिला लिमा बअदल मौत और मरने के बाद के लिए अमल करे वल आजिजु मन अतबा नफ्सहु हवाहा बेवकूफ वो है जो मनमानी जिंदगी गुजारे अब तो आराम से गुजरती है आखिरत की खबर खुदा जाने बस अपना जी चाहा जैसे जी चाहा जिंदगी गुजारी कभी ख्याल भी नहीं आखिरत का है नहीं और अगर कोई याद दिलाए तो आदमी जो है कहेगा अल्लाह गफूर रहीम हमारे बड़े कहते हैं आदमी आखिरत की तैयारी ना करे और दावा करे कि अल्लाह गफूर रहीम है ये झूठ बोल रहा है अगर उसको अल्लाह की मग़फ़िरत की उम्मीद होती तो मग़फ़िरत के असबाब को इख्तियार करताในนี้เองนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่ากัยยิซุมันดาดะนัฟซะวะอามิลลิมาบะอ์ดัลเมาตนะคนที่มีความฉลาดที่สุดคือคนที่เขาสามารถที่จะยับยั้งนัฟซูของเขาได้คนที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ไฟต่ำของเขาได้และเขาปฏิบัติอามัลนะครับเพื่อเป็นเสบียงให้กับเขาในโลกหน้าและคนที่โง่ที่สุดที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้วัลอาจิซุมันอัตบะอะนัฟซะฮุฮาวาฮาวะตะมันนาอะลัลลอฮ์คนที่โง่ที่สุดคือคนที่เขานั้นใช้ชีวิตของเขาตามนัฟซูของตัวเองโดยไม่ได้คำนึงถึงความพอใจและสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขานั้นเมื่อเขาไม่ได้ทำอามัลความดีเลยแต่เขามีความคิดตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์กอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้อภัยวันนี้มนุษย์ใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาไม่ได้คำนึงถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ใช้ชีวิตตามนัฟซูของตัวเองแต่มนุษย์ทุกคนเนี่ยรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ให้อภัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกอฟูรุรเราะฮีมอุลามะนะครับเอาสุลเราได้กล่าวว่าคนที่มีความหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกอฟูรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ให้อภัยเนี่ยเขาจะทำอามัลที่จะให้ได้มาซึ่งความการอภัยโทษจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คนที่ฉลาดเขาจะทำอามัลที่จะให้ได้มาซึ่งการอภัยจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดคนที่หวังถึงความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยเขาจะไม่ดำเนินชีวิตไปตามความต้องการอารมณ์ไฟต่ำของเขาเองแต่เขาจะมองทุกๆการกระทำของเขานั้นเขาจะมองถึงคำสั่งของอัลลอฮ์ว่าการที่เขาได้ปฏิบัติสิ่งใดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พอใจหรือเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่ควร अल्लाह की रहमत की उम्मीद करने वाले कौन कौन है अल्लाह ने खुद बताया इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह उलाइका यरजूना रहमतल्लाह जो ईमान लाए अल्लाह के रिज़्क़ पर घर बार छोड़ा अल्लाह के रास्ते में जान माल लगाया मेहनत की वो है जिन्हें अल्लाह की रहमत की उम्मीदอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็ได้บอกเช่นเดียวกันว่าบุคคลที่มีความหวังใครกันที่มีความหวังบนเราะห์มัตบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อินนัลลซีนาอามานูวะฮาจารูวะจาฮะดูนะครับคนแรกเลยบรรดุคนแรกที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى รับรองว่าบุคคลเหล่านั้นแหละคือผู้ที่มีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือคนที่อีมานต่ออัลลอฮฺเขาจะมีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และคนที่เขานั้นจากบ้านเรือนของเขาไปออกไปในหนทางของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คนที่เขาฮิจเราะห์เพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และคนที่เขานั้นดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คนที่เขาผู้ที่ยำจิฮาดนะครับเหนื่อยดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บุคคลเหล่านี้แหละคือบุคคลที่มีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى दुनिया में भी देखो जिसे उम्मीद होती है वो मेहनत करता है जो बच्चे पढ़ने में अच्छे होते हैं
और जिनका रिकॉर्ड अच्छा है आप देखिए वो खूब मेहनत करते हैं, उन्हें उम्मीद होती है कि मेरा सिलेक्शन अच्छे कोर्स में हो जाएगा, मैं इंजीनियर और डॉक्टर बन जाऊंगा, तो आदमी खूब उसमें मेहनत करता है। आदमी तिजारत में उम्मीद होती है, तिजारत में तरक्की होगी तो दिन रात खूब मेहनत करता है। और जिसे पहले से मालूम है, हमारे यहाँ बहुत से लड़के आते हैं पढ़ने के लिए, उन्हें मालूम है कि मेरे पास ऐसा दिमाग तो है नहीं, मैं कर नहीं पाऊंगा, तो बस खाली अपने घूमते टहलते रहते, माँ बाप को बेवकूफ बनाते रहते हैं कि जरा इतने पैसे भेज दीजिए, थोड़ा कोचिंग में दाखिला ले लो, मोटरसाइकिल के पैसे भेज दीजिए, मैं जरा खूब दौड़ धूप करके मेहनत कर लूँ और फिर अपना मजे उड़ाते फिरते हैं। तो जिसे उम्मीद होती है वो मेहनत करता है, और जिसे उम्मीद नहीं होती दुनिया में भी वो मेहनत नहीं करता। นะครับมนุษย์ก็เช่นเดียวกันอยู่บนหน้าโลกดุนยามนุษย์มีความหวังกับสิ่งไหนบนหน้าโลกดุนยามนุษย์จะใช้การพยายามของเขาบนสิ่งนั้นนะครับวันนี้เราหวังกับเด็กคนหนึ่งที่มีความฉลาดลูกหลานของเราคนหนึ่งที่มีสติปัญญามีความฉลาดเขามีการเรียนที่ดีผลการเรียนของเขานั้นออกมาเป็นผลการเรียนที่ดีนะครับผู้ปกครองจะพยายามกับเด็กคนนี้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งการงานที่ดีเด็กคนนี้มีความฉลาดผลเรียนออกมาดีจะพยายามกับเด็กคนนี้ให้เขาได้เป็นหมอให้เขาได้เป็นมีตำแหน่งมีงานทำที่ดีเขาจะใช้การพยายามอย่างสุดความสามารถลงทุนไปเท่าไหร่เขาสามารถที่จะยอมได้ทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์มีความหวังกับการค้าขายของเขานะครับมนุษย์ก็จะพยายามกับความหวังนั้นธุรกิจของเขาที่เขาหวังไว้เขาจะยอมที่จะเหนื่อยทุกๆเวลาพร้อมที่จะฉลาดพร้อมที่จะเหนื่อยเพราะเขามีความหวังกับสิ่งนั้นมากและมนุษย์ถ้าว่ามนุษย์ไม่มีความหวังกับสิ่งไหนบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยมนุษย์จะไม่พยายามกับสิ่งนั้นเด็กคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในการปกครองของเราการเรียนไม่ดีเขาเรียนไม่ฉลาดเราก็พยายามให้มากกับเขาเพราะเรารู้ว่าพยายามไปก็ได้แค่นั้นเพราะอะไรชีวิตนี่แหละคือชีวิตของมนุษย์หวังกับสิ่งไหนเขาจะพยายามกับสิ่งนั้นถ้าหากว่าไม่มีความหวังกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดความพยายามก็จะน้อยกับสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน जिसे उम्मीद होती है अल्लाह के रहमत की और मग़फ़िरत की, अल्लाह की तरफ से मामला है। अल्लाह ने खुद फरमाया है कि जिसे उम्मीद है वो मेहनत करेगा। अल्लाह फरमाते इन्नी लगफ़्फ़ार, मैं बहुत मग़फ़िरत करने वाला हूँ। मुबालगे का सिगा है, गाफिर का मतलब मग़फ़िरत करने वाला है, और गफूर और गफ़्फ़ार ये सुपरलेटिव डिग्री है मुबालगे की। अल्लाह फरमाते हैं मैं खूब मग़फ़िरत करने वाला हूँ, लेकिन किसके लिए? लिमन ताबा, जो तौबा करे, वो आमना ईमान लाए, वो आमिला सालिहा और अच्छे से अच्छे अमल करे, तुम महतदा और अच्छी जिंदगी गुजारे। อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็เช่นเดียวกันนะครับพระองค์จะตอบแทนให้กับบ่าวของพระองค์กับผู้ที่มีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นผู้ที่กอฟูรอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นผู้ที่ให้อภัยกับบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และใครก็ตามที่มีความหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะอภัยให้กับเขาอย่างมากมายอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ใช้คำว่ากอฟูรกอฟานะครับคำนี้มันบ่งบอกถึงความมากมายอัลลอฮ์ไม่ได้แค่ให้อภัยกับเราอย่างเดียวแต่เมื่อเรามีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะอภัยให้กับบ่าวของอัลลอฮ์ تعالى เนี่ยอย่างมากมายสำหรับใครที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะอภัยให้กับเขาลิมันตาบะบุคคลแรกคือคนที่เขาตอบัตตนสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์จะอภัยให้กับเขาอย่างมากมายและคนที่อีมานต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะอภัยให้กับเขาอย่างมากมายและคนที่ทำอามัลที่ซอลิห์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะอภัยให้กับเขาอย่างมากมายเพราะบุคคลเหล่านั้นคือบุคคลที่มีความหวังบนความเมตตาของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์ने हमें ये जिंदगी दी है ताकि हम तौबा कर लें, ईमान ले आए, अच्छे अमल कर लें, हिदायत वाली जिंदगी गुजारें, समझदार बनी। और देखो भाई यहाँ रह करके अल्लाह को राजी कर लेना बहुत आसान है। अभी तो कोई मसला नहीं, जिंदगी भर का पापी आदमी ने पूरी जिंदगी मनमानी गुजारी हो, लेकिन दिल में एक लम्हे के लिए ख्याल आ जाए कि मेरी जिंदगी अच्छी नहीं और अल्लाह के सामने एक आंसू बहा ले। आता है हदीस में गुनाहों से नदामत की वजह से आंसू आंख से गिरकर रुखसार पर आते हैं तो वो जो है वो
गुस्से की आग को खत्म कर देते। नदामत का आंसू आदमी की जिंदगी भर के गुनाहों को माफ कर देता है। तो यहाँ तो बहुत आसान है, लेकिन जब ये अमालनामा बंद हो गया और आदमी यहाँ अपने काम धंधे में लगा रहा है, मौत के यकीनी असबाब सामने आ गए, अब आदमी का रोना चीखना चिल्लाना कुछ फायदे नहीं। Allah Subhanahu wa Ta'ala ให้เรามาอยู่บนหน้าโลกดุนยาเราใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเพื่อที่จะให้เรานั้นพยายามที่จะให้ชีวิตของเรานั้นอยู่บนความพอใจของ Allah Subhanahu wa Ta'ala วันนี้เราใช้ชีวิตบางครั้งบางคราวเนี่ยเราใช้ชีวิตตามความต้องการของเราเองนะครับเราไม่ได้สนใจในคำสั่งของ Allah Subhanahu wa Ta'ala แต่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ยังให้โอกาสกับเราให้เราได้ตอบะห์สารภาพผิดต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในบาปโทษของเราเราใช้ชีวิตวันนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้เราคิดถ้าเราคิดได้ในชีวิตของเราเนี่ยว่าเราทำความผิดมามากในชีวิตของเราเราตอบ้าตุนสารภาพผิดต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala น้ำตาที่หยดออกมาเนี่ย Allah Subhanahu wa Ta'ala จะมีความพอใจและน้ำตาที่หยดออกมาหนึ่งหยดเนี่ยด้วยกับความรู้สึกผิดในบาปโทษของเขาเนี่ยด้วยกับความรู้สึกผิดกับการทำผิดของเขาบนหน้าโลกดุนยาน้ำตาหยดเดียวหยดนั้นเนี่ยมันมีราคานะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى มันสามารถที่จะเป็นสาเหตุดับไฟนรกบนความกิ้วโกรธของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้เพราะฉะนั้นชีวิตบนหน้าโลกดุนยาที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้มาเนี่ยเพื่อที่จะให้เรานั้นสารภาพผิดตอบัตต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้เราได้พยายามกับอีมานของเราให้เราได้พยายามกับอามัลที่ซอลิฮ์เพื่อวันหนึ่งเรากลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะพอใจअल्लाह ने खुद फरमाया ये दुनिया धोखे का घर है। धोखा क्या है आदमी का? दो धोखे हैं। कुरान में अल्लाह ने फरमाया इस दुनिया के अंदर इंसान के साथ दो धोखे लगे हैं। या अय्युहन्नास इन्ना वअदल्लाहि हक़, ऐ लोगों अल्लाह का वादा सच्चा है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, तो तुमको दुनिया की जिंदगी धोखे में न डाले। एक धोखा दुनिया का है। दुनिया का धोखा क्या है? दुनिया के ये असबाब और ये चीजें इंसान के साथ हैं। आदमी अपने घर बनाने में, अपने बच्चों के परवरिश में, माल और असबाब के जमा करने में, चीजों के इकट्ठा करने में, हैसियत बनाने में, हम लोग यूनिवर्सिटी में आदमी नए नए रिकॉर्ड कायम करता है, बड़े बड़े अवार्ड हासिल करने के चक्कर में लगा हुआ है दुनिया में अपनी हैसियत बनाने में, और अभी इसी में लगा हुआ है और बहुत का वक्त आ गया, उसे कुछ खबर नहीं। अब जहाँ जा रहा है खाली है, माल कमाया, चीजें इकट्ठा की, सामान बनाया और अचानक सब छोड़ा, कुछ भी साथ नहीं जाएगा और मौत का वक्त आ गया। अब आदमी सामने देख रहा है तो वहां के लिए कुछ भी नहीं, खसीरत दुनिया वाला आखिरत। तो पहला धोखा दुनिया का। และพี่น้องที่รักของ Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala ให้เรามาอยู่บนหน้าโลกดุนยาแต่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ก็ได้บอกเช่นเดียวกันว่าชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยคือชีวิตที่มีแต่ความหลอกลวงวันนี้ดุนยาคือสิ่งที่หลอกลวงเราตลอดเวลายาอัยยูฮันนัสอินนะวะอัลลอฮิฮักโอ้บรรดามนุษย์ชาติทั้งหลายวะดะห์คำสัญญาของ Allah Subhanahu wa Ta'ala เป็นสิ่งที่ฮักวะลายะกุรนักุมุลฮายาตุดดุนยาفلا تغرنكم الحياة الدنيا แต่สุดเจ้าอย่าให้ชีวิตดุนยาเนี่ยมาหลอกลวงสุดเจ้าดุนยาที่เราอยู่เนี่ยมันหลอกลวงเราวันนี้เรามีชีวิตอยู่บนหน้าโลกดุนยาเราพยายามกับทุกสิ่งทุกอย่างบนหน้าโลกดุนยาพยายามบนทรัพย์สินของเราทั้งวันทั้งคืนเราให้เวลากับทรัพย์สินของเรานะครับพยายามกับลูกหลานของเราครอบครัวของเราทั้งวันทั้งคืนเราทุ่มเททุกอย่างแม้กระทั่งว่าคนที่อยู่ใน university นะครับคนที่อยู่ในรั้วมหาลัยคนหนุ่มที่อยู่ในรั้วมหาลัยทำทุกสิ่งทุกอย่างใช้ชีวิตแบบไม่สนใจถึงความพอใจของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ใช้ชีวิตโดยไม่คำนึงถึงคำสั่งของ Allah Subhanahu wa Ta'ala คนที่ทำงานอย่างเดียวไม่เคยคำนึงถึงคำสั่งของ Allah Subhanahu wa Ta'ala อยู่กับดุนยาชีวิตหมดไปกับดุนยาอยู่ไปจนกระทั่งว่าวันหนึ่งความตายสิ่งที่เขาใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาจะต้องโจมสลายหมดเลยแต่มันไม่ใช่ปัญหาบนหน้าโลกดุนยาเมื่อเขาไม่ได้สนใจบนอามันศาสนาเมื่อเขาตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไปถึงชีวิตอาคิเราะห์ไม่มีอะไรเลยฟาซิรัตดุนยาวัลอาคิเราะห์ดุนยานี้ก็ขาดทุนอาคิเราะห์ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีเสบียงอะไรเลยที่เขาส่งไปในชีวิตอาคิเราะห์
นั่นคือประการแรกนะที่มันหลอกลวงมนุษย์บนหน้าโลกดุนยาคือชีวิตบนโลกดุนยาเนี่ยเป็นสิ่งที่หลอกลวงมนุษย์บนหน้าโลกดุนยา तो पहला धोखा क्या है भाई? दुनिया। और दूसरा वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर, और तुमको अल्लाह से धोखेबाज धोखे में न डाले। धोखेबाज कौन है? शैतान। दुनिया का धोखा क्या है? दुनिया की चीजें, चमक दमक, माल दौलत, आदमी का उसमें जी लगा हुआ है। और शैतान का धोखा क्या है? शैतान आदमी को इसमें लगाए रखता है, गुनाहों में, नाफरमानी में, गफलत में, और कभी दिल में तौबा की ख्याल भी आता है तो वो उसको टाले रखता है और अचानक होता है। ประการแรกนะครับสองอย่างที่จะหลอกลวงมนุษย์นะครับบนหน้าโลกดุนยาในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยประการแรกเหมือนที่ท่านได้บอกไปเมื่อกี้บอกว่าชีวิตของดุนยาเนี่ยจะหลอกลวงเราประการที่สองที่จะหลอกลวงเราคือผู้ที่หลอกลวงบนหน้าโลกดุนยาจะหลอกลวงเราบนหน้าโลกดุนยานั่นคือใครนั่นคือชัยฏอนมารร้ายนะชัยฏอนจะคอยหลอกลวงเราบนหน้าโลกดุนยานะบางครั้งชีวิตของเราบนหน้าโลกดุนยาเราทำผิดคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาเราทำบาปนะครับบางครั้งมีความรู้สึกในหัวใจเกิดขึ้นว่าเราจะเตาบะห์เราจะสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่ชัยฏอนมันหลอกลวงเรานะมันปัดความรู้สึกอันนั้นออกไปนะอย่าให้เรานั้นได้เตาบะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาความรู้สึกบางครั้งเรามีความรู้สึกต้องการที่จะปฏิบัติอามัลความดีแต่ชัยฏอนมันหลอกลวงเรานะให้เรานั้นหันเหออกจากอามัลความดีนะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างบนหน้าโลกดุนยาที่จะหลอกลวงเราคือหนึ่งชีวิตในบนหน้าโลกดุนยาและสองชัยฏอนมารร้ายที่จะหลอกลวงเรานั้นให้ไปสู่ความเกี่ยวโกรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา कुरान में अल्लाह ने फरमाया है ज़ुय्यिना लिन्नास, लोगों के दिलों में आरास्ता कर दी गई दुनिया की मोहब्बत, हुब्ब शहवात। शहवात क्या होता है? जो चीजें दिल को अच्छी लगे, जिनमें आदमी की तबीयत माइल हो। मिनन निसा मिन तबयीनिया है बयान के तौर पर। क्या चीजें हैं दुनिया की जिनमें आदमी लगा रहता है, भूला हुआ है अल्लाह को? मिनन निसा, औरतें, वल बनीन, बच्चे, वल क़नातिरिल मुक़न्तरति मिन अज़्ज़हब वल फ़िद्दा, सोने चांदी के ढेर, माल दौलत, गल्ला, यानी तिजारत, कारोबार, मिन अज़्ज़हब वल फ़िद्दा, सोने चांदी के ढेर, वल ख़ैलिल मुसव्वमा, और निशानज़दा घोड़े। पहले जमाने में आदमी के पास घोड़े होते थे जिनसे आदमी सफर करता था और अपनी शान और शौकत का इजहार करता था। आज उसकी जगह नए नए मॉडल की गाड़ियां आ गई हैं। हर वक्त ये तो पुराना मॉडल हो गया, अब जरा नया वाला ले लो। अरे भाई ये कार किस कंपनी की आई? नई नई चीजें। वल खैलिल मुसव्वमा वल अनआम वल हर्थ, और जानवर और खेती बाड़ी। पहले लोगों के पास खूब जानवर होते थे, खेती बाड़ी होती थी। अभी भी हमारे यहाँ गांव देहात में जहाँ किसानी होती है वहाँ अपने जानवर बंधे होते हैं। शादी ब्याह में लोग आते हैं तो आस पड़ोस के भी 2-4 जानवर बांध लेते हैं ताकि लगे कि बड़े आदमी। वल अनआम वल हर्थ, खेती बाड़ी, यानी ये अपनी दुनिया। आजकल उस खेती बाड़ी की जगह शहरों के अंदर तरक्की याफ्ता जमाना है, आदमी के अपने कारखाने हैं, फैक्ट्रीज हैं, नए नए प्लॉट हैं, फ्लैट्स हैं, अपने एसेट्स हैं, आदमी बनाने उसमें लगा हुआ। आदमी का जी इन चीजों में लगा हुआ है, बड़ी खुशी खुशी दिखाता है। आप घर पे जाइए किसी से मिलने के लिए तो आदमी खुशी से दिखाता है ये घर माशाल्लाह ये आपका है, और एक जगह और मेरा प्लॉट है नहीं, और ये गाड़ी जो है जो अभी गई ये बच्चों के लिए मैंने, वो देखिए गाड़ी हमारी और है नहीं, फला जगह मैंने प्लॉट ले रखा है, फला जगह मेरे पास जो है वो फ्लैट बुक कर लिया है मैंने। आदमी खूब दुनिया में कारोबार और चीजें बढ़ाता रहता है और उसमें खुश होता रहता है, मगर ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान। इन चीजों की मोहब्बत दिल के अंदर ऐसी जागुजी है। असल मकसद दुनिया में किस लिए आए थे? भूला हुआ, उसको मगन है बनाने में। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं? ज़ालिका मताउल हयातिद दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी की गुजारी की चीज है, ये जी लगाने की जगह नहीं है, मजे उड़ाने के लिए नहीं। इसमें तुम डूब जाओ और इसी में बिल्कुल मगन हो जाओ, इसलिए नहीं है। ज़ालिका मताउल हयातिद दुनिया, दुनियावी जिंदगी की गुजारी की चीज है। मुफस्सिरीन ने, उलमाए लुगत ने बताया मता, ये जो कुरान में इस्तेमाल किया है
बता अरबी में कहते हैं जब आदमी खाना पकाता है तो खाना पकाने के डेगची उठाने के लिए जो कपड़ा होता है जिससे उठाता है तो जरूरत तो बहुत है उसकी कि जाहिर है एकदम खाना उबल रहा हो और आपके पास ना हो हाथ लगा के तो जल जाएंगे जब तक धोने के खाना गिर जाएगा आप ईंधन खराब होगा जरूरत तो बहुत पर रेडियो काम आता है लेकिन आप गौर करो उस कपड़े में किसी का चीज ही है कि नहीं उसके दिल में कोई कीमत नहीं कुत्ता लेके भाग जाए तो हम दौड़ाएंगे ले जाएंगे दूसरी पुरानी उनकी फाड़ी उसको बनाएंगे दुनिया की मिसाल अल्लाह ने दी ये चमचमाती हुई चीजें सोने चांदी के ढेर और ये उम्दा उम्दा गाड़ियां और ये अच्छे अच्छे प्लॉट और ये दुनिया की मुख्तलिफ चमक दमक इनका हाल क्या है जिनके पास है वो भी जिनके पास नहीं वो भी सच्ची बात है वक्त गुजारने की चीज है बहुत बड़ा आदमी भी वही दो रोटी खाएगा वही थोड़ा सा अपना जो कुछ खाने पीने और पहनने का मुकद्दर है और छोटा आम आदमी है कि ज्यादा बताओ दुनिया ये जी लगाने की चीज नहीं असल क्या है वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब अल्लाह के पास अच्छा ठिकाना है वो जगह है असल बार बार अल्लाह ने मुतवज्जह फरमाया तुमको वहां की तैयारी के लिए भेजा गया यहाँ जी लगाने के लिए नहीं भेजा गया इसी में डूबे रहो और इसी में आदमी जो है अपने आप को तबाह किए हुए है और अचानक मौत आ गई अब एकदम मौत के यकीनी आसार हुए अब आदमी जल्दी सोचता है क्या करूँ या रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीब फहसनतक व अतूबน้องที่รักของ Allah Subhanahu wa Taala ชีวิตที่ Allah Subhanahu wa Taala ให้บนหน้าโลกดุนยาเนี่ยที่ Allah Subhanahu wa Taala ให้เรามาอยู่บนหน้าโลกดุนยาเนี่ยหัวใจของมนุษย์เนี่ยมันได้ถูกประดับประดาด้วยกับความรักที่มีต่อความต้องการไฟต่ำของมนุษย์บนหน้าโลกดุนยาซึ่งยินดีนะฮับบุชชะฮาวะนะหัวใจของมนุษย์เนี่ยมันได้ถูกประดับประดาด้วยกับความรักบนสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาชาวาความต้องการของมนุษย์เนี่ยคืออะไรบนหน้าโลกดุนยาประการแรกเลยคืออันนิซาสิ่งแรกเลยที่มันจะเข้ามาในหัวใจของมนุษย์คืออะไรมีความรักกับผู้หญิงนะวัลบานีและจากหลังจากผู้หญิงคืออะไรคือลูกหลานของเขานะลูกของเขาจะมีความรักกับสิ่งเหล่านั้นวัลกอนาตีริลมุกันตาติมินัซซะฮับวัลฟิดดะและมนุษย์เนี่ยจะมีความรักกับเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำจะเป็นเงินตรามนุษย์จะมีความรักกับสิ่งเหล่านั้นนะเพราะอะไรเพราะหัวใจของมนุษย์มีความต้องการบนสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลานไม่ว่าจะเป็นเงินทองมนุษย์จะมีความรักกับสิ่งเหล่านั้นวัลไคลิมุซัวมะติวัลอันอามและมนุษย์จะมีความรักนะกับพาหนะนะที่มีความรวดเร็วในคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีความรักกับม้าที่วิ่งเร็วนะครับแต่มาดูณวันนี้เนี่ยถ้าเรามาเทียบกับชีวิตนะครับปัจจุบันเนี่ยคืออะไรคือรถนะครับเรามีพาหนะที่มีความสวยงามมนุษย์ใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยารถออกมาใหม่ๆเราขับได้ไม่กี่วันนะครับรถออกมาใหม่ๆเราก็เปลี่ยนรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ตามชาวบ้านของเราตามความต้องการของเราวัลอัลอาสัตว์เลี้ยงไร่นาของเขานี่คือสิ่งที่มันจะมาประดับประดาหัวใจของมนุษย์จะมีความรักกับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่มนุษย์ได้สะสมบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจในสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งว่าบ้านเรือนของเขาที่พักอาศัยของเขาที่เขาอยู่ในเมืองเนี่ยมนุษย์จะสร้างบ้านที่ใหญ่โตและมีความภาคภูมิใจกับการสร้างบ้านของเขาไม่ว่าจะมีใครมาบ้านของเขามนุษย์จะบอกกับทุกคนบอกว่านี่แหละบ้านที่ฉันสร้างมานี่แหละบ้านที่ฉันทำให้กับลูกของฉันคนนั้นคนนี้นี่แหละคือรถที่เพิ่งขับออกไปเนี่ยรถที่ฉันซื้อให้กับลูกคนโตที่จอดอยู่นี่คือรถที่ฉันซื้อให้กับลูกคนกลางเราจะมีความโอ้อวดกับสิ่งเหล่านั้นจะมีความรักกับสิ่งเหล่านั้นใช้ชีวิตหมดไปกับสิ่งเหล่านั้นทุ่มเทหมดไปกับสิ่งเหล่านั้นยอมเหนื่อยยอมลำบากเพื่อสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่มันประดับประดาหัวใจของมนุษย์บนหน้าโลกดุนยาสิ่งที่เรารักกับมันบนหน้าโลกดุนยาทรัพย์สมบัติที่เรามีจะมีความรักกับมัน
นะจนกระทั่งว่าวันหนึ่งพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนความรักบนสิ่งของเหล่านั้นวันหนึ่งเมื่อความตายมาถึงไม่สามารถที่จะพาอะไรไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวใช้ชีวิตหมดไปกับสิ่งเหล่านั้นที่กล่าวมาทั้งหมดคืออะไรพี่น้องที่มีเกียรติได้มีกำลังตั้งบนอายาตุลดุนยามันคือสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาแค่นั้นเองไม่มีค่าอะไรเลยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งที่เราเหนื่อยเราพยายามเราต้องการบนหน้าโลกดุนยาคำว่ามัตตาพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลามะมุฟัสซิรินได้ให้คำอธิบายคำว่ามัตตาคืออะไรคำว่ามัตตาคือเหมือนกับเราคนหนึ่งที่เราทำแกงหรือว่าทำอาหารเนี่ยเราเอาหม้อหรือว่ากระทะเนี่ยมาตั้งบนไฟแล้วก็เมื่ออาหารสุกเมื่อข้าวสุกเมื่อแกงสุกเนี่ยเราจะไปหาผ้าขี้ริ้วมาเพื่อที่จะมาจับหูของกระทะหรือหม้อเนี่ยเพื่อที่จะยกไปอีกที่อุลามะบอกว่าผ้าของดุนยาเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับผ้าขี้ริ้วที่เอามายกหม้อแค่นั้นเองเพราะอะไรเพราะผ้าขี้ริ้วเนี่ยพอเรายกหม้อเสร็จเราเอามาเนี่ยจับหูของกระทะเนี่ยแล้วก็เราตั้งกระทะเราก็ไม่กลับไปดูมันแล้วถ้าว่ามีสุนัขตัวหนึ่งมาข้าวผ้านั้นไปเราก็ไม่วิ่งตามแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีค่ามันแค่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแค่ชั่วคราวแค่นั้นเองถ้าว่ามันหายเราก็ไม่ติดใจอะไรถ้าว่ามันถูกสุนัขเข้าไปเราก็ไม่วิ่งตามเพราะอะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแค่ชั่วคราวแค่นั้นเองชีวิตบนหน้าโลกดุนยาก็เช่นเดียวกันนี่คือชีวิตที่มันเราไม่อยู่แค่ชั่วคราวแค่นั้นเองความจำเป็นที่แท้จริงคือชีวิตหลังจากนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราพยายามมาเนี่ยวะลัยยุอัลลอฮุนัฟซันอิซาจาอะจัลุฮาเมื่อความตายได้มาหาเราอิซาจาอะฮะตุมุลเมาต์วะยะกูลร็อบบิลาลาอัครตันีอิลาอัจลินกอรีบฟะอัศซัดดะกะวะอะกุนมินัลศอลิฮีนเมื่อความตายได้มาประสบกับเราเนี่ยสิ่งที่เราพยายามมันทั้งหมดบนหน้าโลกดุนยาเราไม่สามารถที่จะเอาไปอะไรจากมันได้เลยจะบอกอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ว่าอย่าอัลลอฮฺได้โปรดไว้ชีวิตเราอีกแต่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้บนหน้าโลกดุนยาเมื่ออาญัลของเขาได้มานี่แหละคือชีวิตบนหน้าโลกดุนยาชีวิตที่มีแต่ความหลงของเรา एक साहब सो रहे थे ख्वाब में देख रहे थे उनके कर्जा वाला है होते हैं ना लोगों का कर्जा होता है तो गरीब आदमी का 10,000 कर्ज ले रखा वो आया ख्वाब में उनका 5,000 अदा करने लगा कि ये ले लो 5 बाद में दे दूंगा तो बड़े गुस्से में कहने लगे तुम हमेशा ऐसी करते हो मैं 10,000 पूरा दूंगा बिल्कुल आधा और किया मंजूर नहीं 9,000 के लिए और पूरे 10,000 और वो थोड़ा खुशामद करने लगा कि भाई 5 ले लो गरीब आदमी हो फिर कमा के दे दूंगा तो कह रहे नहीं बिल्कुल नहीं और जोर से जब हाथ मारा तो वो चारपाई पे हाथ लग गया आँख खुल गई अब देखा सब आया जल्दी से लेट गया कहने लगा अच्छा लाओ भाई 5 ही दे दो बिल्कुल हमारे साथी मिसाल देके फरमाते थे हमारी जिंदगी की बिल्कुल यही मिसाल है आदमी दुनिया में लगा हुआ है नशे में गुम है हदीस में आता है अन्नासु नियाम लोग सो रहे अन्नासु नियाम सो रहे इधर माँ को इंतबो कब आँख खुलेगी जब ये दुनिया की आँख बंद हो जब मरेंगे तब आँख खुलेगी अब बेदार होंगे अब देखेंगे अरे अब क्या करें तो बिल्कुल यही है दुनिया की मिसाल ऐसी है यहाँ आदमी ऐसे है जैसे ख्वाब में देखता है ख्वाब में देख रहा है कि बीवी चाय बना के लेके आई है और बच्चे खेल रहे हैं और बड़े खुश हैं और अचानक आँख खुली तो देखा बाहर पुलिस खड़ी है सम्मन लेके आई है गिरफ्तार करने के लिए तो ये दुनिया के अहवाल हैं जिनमें आदमी डूबा हुआ है गुम और धोखा है इसलिए कुरान में अल्लाह ने मुतअद्दिद जगह फरमाया कि वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर दुनिया की जिंदगी क्या है बार बार फरमाया सिर्फ और सिर्फ धोखा कौन कह रहा है बताओ जिसने दुनिया बनाई किसी मुखालिफ पार्टी का प्रोपेगेंडा नहीं है कि कुछ बना तो सके नहीं चलो प्रोपेगेंडा करो नहीं जिसने बनाया है दुनिया को वो बार बार कह रहा है धोखे का सामान है बल्कि क्या कह रहा है सिर्फ और सिर्फ धोखे का सामान
พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับชีวิตที่เราอยู่บนหน้าโลกดุนยาเป็นชีวิตที่สั้นนิดเดียวเป็นชีวิตที่สำหรับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเป็นชีวิตที่น้อยนิดแค่นั้นเองนะครับเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขานอนอยู่นะครับเขาฝันเป็นเรื่องเป็นราวมากมายในความฝันของเขาแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารู้ว่านั่นแค่ความฝันแค่นั้นเองนะครับคนคนหนึ่งไปยืมเงินของคนอีกคนคนหนึ่งมานะครับในความฝันเนี่ยเมื่อเขายืมมาเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่เขาจะให้กลับเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกจะมีความคิดแล้วว่าเราจะเอาเงินที่ไหนไปให้กับเขาแต่เมื่อคนคนหนึ่งนอนอยู่จนกระทั่งว่าเขาคิดมากจนกระทั่งว่าเก็บไปฝันว่าฉันเนี่ยไปยืมเงินคนคนหนึ่งมาถึงเวลาที่จะให้กลับเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะไปให้กลับกับเขายืมมา10,000 บาทถึงเวลามีแค่5,000 บาทเอาไปให้กับเจ้าหนี้พอไปให้เจ้าหนี้มีความโกรธมากว่าฉันจะไม่รับเงินจากเจ้า5,000 บาทครึ่งหนึ่งที่เจ้าเอามาเนี่ยฉันจะรับทั้งหมดเลยที่เจ้ายืมไปคือ10,000 บาทโดนไล่กลับไปจนกระทั่งว่าตกใจตื่นนะครับตกใจตื่นตื่นขึ้นมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นมันแค่ความฝันแค่นั้นเองไม่มีอะไรชีวิตบนโลกดุนยานะครับก็เช่นเดียวกันมันแค่ความฝันแค่นั้นเองเมื่อกับความฝันเราใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาไม่มีอะไรที่แท้จริงบนหน้าโลกดุนยาหลังจากนั้นนะครับพี่น้องที่มีเกียรติเราอยู่บนหน้าโลกดุนยาเหมือนกับมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยได้หลับไหลบนหน้าโลกดุนยาวันนี้เรานอนเนี่ยเราคิดว่าเราปิดตาของเราแต่เมื่อใดที่เราตายไปเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการตายของเราคือการเปิดตาของเราเพราะอะไรเมื่อวันหนึ่งที่เราตายไปเราจะต้องไปพบกับชีวิตที่แท้จริงตาของเราจะถูกเปิดตลอดไปในวันนั้นเราคิดว่ามนุษย์บนหน้าโลกดุนยาวันหนึ่งเราตายไปเราตาของเราปิดนั่นคือการตายของเราจบแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วแค่วันที่เราตายคือวันที่ตาของเราเปิดเราจะไปพบกับชีวิตที่แท้จริงในโลกนั้น दुनिया का धोखा ऐसे फरमाते हैं बुजुर्ग जैसे नशा होता है हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब फरमाया करते थे कि देखो नशे मुख्तलिफ होते हैं दवाओं का नशा होता है मुख्तलिफ ग़िज़ाओं का नशा होता है शराब है भंग है मुखद्दरात मुनव्विमात यानी मुख्तलिफ दवाएं हैं आदमी इन दवाओं का नशा थोड़ी देर रहता है फिर उतर जाता है एक आदमी को ऑपरेशन थिएटर में ले गए उसके इंजेक्शन दिया बेहोशी का इंजेक्शन देते हैं ना तो इंजेक्शन देते भी अंदाजा लगाने के लिए मरीज से कहते हैं गिनती गिनो अब आदमी गिनती गिनता है 1 2 3 4 5 6 थोड़ी देर तक गिनती गिन के फिर सो गया अब उसके बाद उसका बेहोशी मेंटेन करके और फिर ऑपरेशन करते हैं बड़े बड़े कट लगाया स्किन खोली मसल्स खोले अंदर से काटा काट के दोबारा सील करके और फिर और अब खूब दर्द की दवा भी दे दी इंजेक्शन भी दे दिया अब मरीज अस्पताल वार्ड में आया अब थोड़ी देर में दवा का नशा उतरा तो अब चिल्लाता है डॉक्टर साहब बहुत दर्द हो रहा है दवा दे दो डॉक्टर साहब कहते हैं जितनी दवा का डोज है दर्द का सब दे चुका अरे उससे पूछो जिस वक्त काटा गया था तो तुम कहाँ थे उस वक्त क्यों नहीं चिल्लाए हाथ पाँव क्यों नहीं मारा तो उस वक्त नशे में आदमी को कुछ पता नहीं होता लेकिन ये चीजों का नशा ये दवाओं का और इसका नशा थोड़ी देर में उतर जाता है मगर आदमी दुनिया का नशा अल्लाह से गफलत का नशा खुदा फरामोशी का नशा आखिरत से बेतवज्जोही का नशा फरमाते थे मौलाना प्रसाद रहमतुल्लाह अलैह ये मौत तक नहीं उतरताพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยอุลามะได้กล่าวว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่าว่ามามาตาอุฮัยะตุนยาอิลลาฮุรุนจริงๆแล้วชีวิตบนหน้าโลกดุนยามันไม่มีอะไรเลยชีวิตดุนยาเนี่ยไม่มีอะไรเลยเว้นแต่ความหลอกลวงแค่นั้นเองวันนี้เราอยู่กับสิ่งที่มันหลอกลวงเรานะครับไม่มีอะไรเลยเว้นแต่ความหลอกลวงสิ่งที่หลอกลวงเราบนหน้าโลกดุนยาสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาการใช้ชีวิตบนหน้าโลกดุนยาคือสิ่งที่หลอกลวงเราทั้งหมดเลยแต่ชีวิตที่แท้จริงคืออะไรชีวิตหลังจากความตาย
ชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตอาคิเราะห์วันนี้เราอยู่บนหน้าโลกดุนยามาอาศัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าชีวิตของมนุษย์บนหน้าโลกดุนยาเนี่ยเหมือนกับที่เรามาอยู่บนหน้าโลกดุนยาเหมือนกับคนเมาแค่นั้นเองในความรู้สึกเนี่ยคนที่เมามีความมึนเมาเนี่ยนะเมื่อความมึนเมาหมดไปเนี่ยเขาจะรู้ความจริงทุกอย่างเขาจะเห็นทุกอย่างว่าในตอนที่เขาเมาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะเหมือนกับเราเมาสิ่งเสพติดหรือว่าเมายาเนี่ยนะยาที่เราฉีดไปที่เขาทำให้เราสลบสลายเนี่ยนะมันแค่นั้นเองชีวิตของเราดุนยาเราเห็นไหมว่าคนหนึ่งเนี่ยเมื่อถูกฉีดยาเข้าไปเนี่ยยาสลบนะเมื่อถูกฉีดยาสลบเข้าไปหมอเนี่ยจะถามกับเขาว่าให้นับ1 ถึง 10แต่คนที่ป่วยที่ถูกฉีดยาก็จะนับ1 2 3 4 5 6 7ไม่ทันครบ10หลับไปแล้วนะจนกระทั่งว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะและหมอเนี่ยเมื่อสลบแล้วเนี่ยหมอที่มาผ่าตัดเขาเนี่ยที่เขาไม่สบายเนี่ยนะก็จะกินเนื้อของเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะเพราะอะไรเพราะเขาอยู่ในสภาพที่สลบเขาอยู่ในความมึนเมาแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เขาตื่นขึ้นมาพี่น้องมีเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพิษนะยาสลบหมดฤทธิ์ยาแก้ปวดหมดนะเขาจะมีความรู้สึกเจ็บขึ้นมาจะกังวลจะโวยวายจะบอกกับหมอว่าทำไมถึงฉันเจ็บขนาดนี้นะเพราะอะไรเพราะตอนที่ผ่าตัดจริงๆเนี่ยตอนที่เขาเอามีดมาเกียดเนี่ยอยู่ในความสลบนะอยู่ในตอนที่ไม่มีสติจึงไม่รู้สึกที่จะเจ็บนะชีวิตคนหน้าโลกดุนยาก็เช่นเดียวกันนะวันนี้มนุษย์หลงกับโลกดุนยาหลงจนกระทั่งว่านะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกไม่ได้แคร์ถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีความต้องการที่จะปฏิบัติอามัลศาสนาเพราะอะไรเพราะมนุษย์อยู่บนกับการลุ่มหลงทุกสิ่งทุกอย่างบนหน้าโลกดุนยาวันนี้การมรณะอุมัตบารันกุรีได้กล่าวว่าวันนี้การที่มนุษย์เนี่ยไม่มีสติกับยาหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่อันตรายเท่ากับมนุษย์เนี่ยหลงกับดุนยาจนกระทั่งว่าลืมอาคิเราะห์เพราะถ้าว่าลืมถ้าว่าหลงกับดุนยาจนกระทั่งว่าหลงดุนยาหลงจนกระทั่งว่าความหลงบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยมันยากที่จะกู้คืนกลับมามันยากที่จะกลับมาสู่ชีวิตอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะสร้างชีวิตอาคิเราะห์हज़रत मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि नशा चीज़ों का और दुनियावी हैसियत का और खुदा फरामोशी का और गफलत का ये नशा फरमाते थे 2 ही शक्लों में जाएगा। एक तो मौत है, मौत आएगी अच्छों का नशा चलेगा, बड़े बड़े नशे वाले और बड़े बड़े माल और दौलत वाले उनका नशा मौत पे उतर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को रातों रात लेकर के किसी तरह फिरौन के शर से निजात पाने के लिए बाहर निकले। इसे खबर हुई, फौज को इकट्ठा किया और बड़े तंतनाते हुए बोला कि इन्नहुम लना लगाइदून व इन्ना लजमीउन हाज़िरून। बड़े गुस्से में कि अच्छा इनकी ये हिम्मत कि अपनी जान बचा के चले गए, इनका हक था यहाँ रहते, हम इन पर जुल्म करते तो जुल्म सहते, ये जान बचा के भाग गए, इनकी ये हिम्मत, इन्होंने हमें बहुत गुस्सा दिलाया और हम पूरे तौर पर इनसे बदला लेने पर काबिल हैं और अपनी फौजों को लेकर निकला कि अब इनको बिल्कुल हमेशा के लिए नेस्तो नाबूद कर देंगे, नशे में बिल्कुल। लेकिन अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, फ़अख़रजनाहुम मिन जन्नातिन व अयून, वो नहीं निकले, हमने निकाला, हमने उनके चश्मों से, उनके बागों से, उनके घरों से, वो कुनूज़ व मक़ाम करीम, उनके खजानों से, उनके बुलंद ठिकानों से हमने निकाला। वो कज़ालिका औरसनाहा क़ौमन आख़रीन, और ये सारे महलात और ये बुलंद ठिकाने और ये बागात हमने किसी और को दे दिए। अब यहाँ से लेकर निकला, हम सब जानते हैं कि जब दरिया के अंदर पहुंचा है अंदर और दोनों तरफ से पानी आया, हत्ता इज़ा अदरकहुल ग़ौर, मौत दिखने लगी, डूबने लगा तो क्या कह रहा है, आमन्तु बिमा आमनत बिही बनु इस्राईल व अना मिनल मुस्लिमीन। अरे मैं तो उस खुदा पे ईमान ले आया जिस पर बनु इस्राईल ईमान लाई है, अरे मैं तो मुसलमान हो गया। तो फरमाते थे कि भाई मौत के वक्त पे तो अच्छों का नशा उतर जाएगा, बड़े बड़े ईमान भी आएंगे, लेकिन उस वक्त का ईमान कोई फायदा नहीं है।
मियाँ जी मेहराब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, क़यामत के मैदान में अल्लाह के बड़े बड़े नाफरमानों का ऐसा ईमान होगा आज दुनिया में औलिया अल्लाह को भी नसीब नहीं, लेकिन वो देखने के बाद ईमान कोई फायदा नहीं, 2 कौड़ी के बराबर भी नहीं। ईमान तो बगैर देखे हुए इस दुनिया के अंदर अल्लाह को रब मानना और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानकर उनकी इताअत के साथ जिंदगी गुजारने का नाम। तो फरमाते एक तो मौत है, अच्छों का नशा उतर जाएगा, और फरमाते थे लेकिन कोई फायदा नहीं। दूसरा क्या है? दूसरी ये मेहनत है, ये मेहनत है, खुशामद दरामद करके आदमी डूबा हुआ है अपने काम में, किसी तरह जब तक वो कलमा पढ़ रहा है हमारी ये मौका है, जब तक वो अल्लाह को अल्लाह कह रहा है हम किसी तरह उसके मशागिल से निकालें और उसे लेके आए। अल्लाह का शुक्र है, आप देखें नमाज़ों में इतने लोग नशे में डूबे हुए और आखिरत को भूले हुए और बिल्कुल दुनिया में मुस्तग़रक़, लेकिन निकाला गया, मस्जिद के माहौल में आए, ईमान का मुज़ाकरा सुना, ईमान की बात सुनी, ईमान के माहौल में बैठे, तालीम के हल्के में बैठे, तो अल्लाह ने दिल के अंदर की कैफियत को बदला, उनका ईमान फिर से जो है जगा, उनके सोया हुआ जो अंदर का जो यानी इस्लाम था वो फिर से उसके अंदर रौनक आई। और न मालूम कितने के इतने लोग अल्लाह ने इस मिलत की बरकत से देखे, पूरी दुनिया में न मालूम लाखों इंसानों ने तौबा की, बल्कि करोड़ों ने तौबा की, हम वक्त न मालूम कितने तौबा कर रहे हैं इसमें। และพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับความหลงไหลความมึนเมากับวัตถุกับสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยมนุษย์ไม่สามารถที่จะหลุดออกจากสิ่งนี้ได้เป็นแต่2 ประการแค่นั้นเองประการแรกที่มนุษย์จะหลงออกจากความลุ่มหลงและความมึนเมากับสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาประการแรกคืออะไรอัลเมาต์คือความตายเมื่อความตายมาถึงพี่น้องที่มีเกียรติมนุษย์จะหลุดออกจากสิ่งเหล่านี้มนุษย์จะรู้สึกว่าชีวิตบนหน้าโลกดุนยามันแค่ชีวิตที่หลอกลวงเราแค่นั้นเองแต่ความรู้สึกณตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์อะไรกับเขาได้เลยเหมือนกับกองทัพของฟิรเอานนะครับที่ไล่กองทัพของนบีมูซาอะลัยฮิสสลามด้วยกับความมึนเมาด้วยกับความหลงด้วยกับความนะครับไม่มีสติหลงบนอำนาจหลงบนจำนวนคนที่มากหลงบนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่มีมากมายอำนาจที่มีอยู่ในมือลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านั้นจนกระทั่งว่ามีความลุ่มหลงว่าเราจะต้องหมดขยี้เราจะต้องตามบันิอิสราเอลอุมมะห์ประชาชาติของนบีมูซาไปเนี่ยเราจะตามเขาไปเราจะไปทำลายพวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอัลกุรอานถึงเรื่องราวของกองทัพของฟิรเอานที่ตามกองทัพของนบีมูซาไปว่าอัลลอฮฺ تعالى เป็นผู้ที่ให้พวกเขาได้ออกไปเมื่อลงไปในทะเลในพี่น้องที่มีแกนเหมือนที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอัลกุรอานอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็เช่นเดียวกันเป็นผู้ที่ให้พวกเขานั้นได้จมอยู่ในทะเลแต่อะไรพี่น้องที่มีแกนก่อนหน้าที่จะลงไปในทะเลเนี่ยพวกเขามีความรู้สึกว่าเขาได้มีทุกอย่างมีความหลงมีความมึนเมามีความลุ่มหลงกับวัตถุมีความลุ่มหลงกับอำนาจแต่เมื่อใดที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เอาน้ำทะเลทั้ง2 ฝั่งเนี่ยมาประกบกันเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติตอนนั้นฟิรเอานเองและกองทัพของฟิรเอานเองก็ได้กล่าวออกมาว่าฉันอีหม่านต่อรบของบันิอิสราเอลฉันเป็นคนมุสลิมแล้วฉันอีหม่านต่ออัลลอฮฺอีหม่านต่อพระเจ้าของมูซาและฮารูนนั่นคืออะไรนั่นคือความตายที่ทำให้ความลุ่มหลงความมึนเมาเนี่ยหมดไปเหมือนกับกองทัพของฟิรเอานแต่ณตอนนั้นพี่น้องที่มีเกียรติอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะอะไรเพราะเขาอยู่กับความลุ่มหลงอยู่กับการหลอกลวงของดุนยามาทั้งชีวิตคนหนึ่งเนี่ยคนกาเฟรที่ไปอยู่ในโลกหน้าเนี่ยไอจีเบฮรอกับมันตุนาอะไรได้กล่าวว่าคนที่เป็นคนกาเฟรที่เห็นการลงโทษของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยในโลกหน้าเนี่ยเขาจะอีหม่านกับอัลลอฮฺ تعالى เนี่ยซึ่งอีหม่านของเขาเนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับโลกดุนยาแล้วเนี่ยอีหม่านของบรรดาอัลลียะห์คนดีๆที่สุดบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยก็ไม่เท่ากับอีหม่านของเขาในวันนั้นเลยเขาจะอีหม่านเขาจะมั่นใจกับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะหาคนอีหม่านไหนบนหน้าโลกดุนยาไปเทียบกับอีหม่านของเขาได้เลยในวันนั้นนี่คือประการแรกที่จะให้มนุษย์หลุดออกจากสิ่งที่หลอกลวงบนหน้าโลกดุนยาประการที่2คืออะไรก็ที่นี่ประการที่2คือการพยายาม
นะครับที่เราพยายามกับงานแต่ว่าวันนี้ที่เราพยายามนำผู้คนมาสู่มาเข้าถึงมัสยิดนะวันนี้มนุษย์อยู่กับความหลงลืมมนุษย์อยู่กับความมึนเมามนุษย์อยู่กับความรื่นเริงกับสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาแต่ด้วยกับงานดะว่าวันนี้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้งานดะว่าคืองานเรียกร้องมนุษย์งานยับยั้งความชั่วงานเรียกร้องสู่ความดีวันนี้มนุษย์สักเท่าไหร่พี่น้องที่มีเกียรติที่ได้รับฮิดายะห์ได้อยู่บนอามัลศาสนาด้วยกับงานดะว่านะวันนี้การพยายามของเราคืองานที่จะนำมนุษย์ออกจากความมึนเมาออกจากนำมนุษย์ออกจากความลุ่มหลงจากกับสิ่งของบนหน้าโลกดุนยานะผู้คนมากมายวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติที่ชีวิตหมดไปกับการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่ด้วยกับงานดะวะห์วันนี้ชีวิตของเขาได้ถูกเปลี่ยนไปเขาอยู่ในคำสั่งของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เขาอยู่บนความพอใจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ชีวิตของเขาถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยกับงานดะวะห์นะเพราะฉะนั้นสองอย่างที่เราเอาส่วนของเราได้บอกว่าที่จะทำให้เรานั้นหลุดออกจากสิ่งที่หลอกลวงบนหน้าโลกดุนยาประการแรกคือความตายแต่ความตายนั้นเราไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขอะไรได้เลยแต่ด้วยกับงานดะวะห์นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขชีวิตของเราด้วยกับงานดะวะห์เราสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเจอกับความพอใจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى तो हमारी मेहनत क्या है भाई जहाँ जी लगा हुआ है बीवी बच्चे घर बार अपना कारोबार आदमी का जी इनमें लगा रहता है हमारे बड़े क्या कहते हैं थोड़े वक्त के लिए जहाँ जी लगा हुआ है उसको छोड़ो और जहाँ जी लगाना है मस्जिद में रह के उसकी दावत दो ताकि ये चीजों का यकीन दिल से निकले चीजों में लगना बुरा नहीं चीजों का अंदर फंसा लेना ये बुरा तो इन चीजों को थोड़े वक्त के लिए हमेशा के लिए छोड़ने को नहीं कहा जाता थोड़े वक्त के लिए इन चीजों से आदमी निकले और मस्जिद के माहौल में आए ईमान के माहौल में ईमान की बात करे ईमान की बात सुने ईमान की दावत दे ईमान के माहौल में चले फिरे ताकि जहाँ अल्लाह की बड़ाई को बोले ताकि अल्लाह की बड़ाई के लिए आए आखिरत का फिक्र के लिए आए अमल का शौक पैदा हो आदमी के अंदर आदमी जो भूला हुआ सबक उसे याद करे हम दुनिया में किस लिए आए आपकी उम्मत और हम और आप कलमा पढ़ने वाले हमें अल्लाह ने दुनिया में भेजा है ताकि तमाम दुनिया में जो बसने वाले इंसान हैं चल फिर करके हम मेहनत करें सबका ताल्लुक अल्लाह से जो दुनिया में रहकर वो पाकिस्तान जिंदगी जो अल्लाह के नबी लेकर आए हैं उस जिंदगी के साथ जिंदगी गुजारेगा दुनिया और आखिरत में चमकेगा और जो यूं ही अपना दुनिया कमाने में लगा रहा और भूला रहा आखिरत को दुनिया भी छूट जाएगी और आखिरत हमेशा के लिए तबाह हो जाएगी तो तमाम इंसानों पे तरस खाकर अपनी जात पे तरस खाकर हम सब नियत और इरादे करें कि इंशाअल्लाह जैसा हमारे बड़े कह रहे हैं हम बड़ों के कहने के मुताबिक इस मेहनत में अपने आप को लगाएंगे मैं इंशाअल्लाह और इसी तरह से एक एक ईमान वाला जहाँ जहाँ भी आबाद है यानी बस्ती में वीरानों में जंगलों में जजीरों में जहाँ भी हैं हम कोशिश करके एक एक ईमान वाले को खुशामद करके उनके घरों से निकाल के मस्जिद के माहौल में अल्लाह के रास्ते में वक्त लगवाएंगे ताकि अल्लाह का यकीन दिलों के अंदर आखिरत का फिक्र दिल के अंदर है अमल का शौक दिल में पैदा हो आदमी अपने अंजाम से बाखबर हो दुनिया का ये नशा अंदर से उतरे तो इसके सब नियत और इरादे करें इंशाअल्लाह ये इज्तिमा इसी के लिए है खाली यहाँ बयान तकरीर नहीं सुनना ये है भाई हम कुछ नए इरादे और हौसले लेकर และพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับเหมือนที่ท่านได้กล่าวกับเราตั้งแต่ต้นว่ามนุษย์มีความรักมีความหวังกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมนุษย์จะพยายามกับสิ่งนั้นจะให้ความสำคัญนะครับจะยอมเหนื่อยกับสิ่งนั้นอย่างมากวันนี้แน่นอนว่าชีวิตบนหน้าโลกดุนยาเราจะต้องอยู่กับครอบครัวจะต้องอยู่กับการงานของเราเราจะต้องอยู่กับทรัพย์สินของเรานะครับเรามีความรักกับสิ่งเหล่านั้นแน่นอนว่าเราพยายามกับสิ่งเหล่านั้นแต่ด้วยกับงานดะว่าวันนี้ด้วยกับงานของนบีพี่น้องที่มีเกียรติเราไม่ได้บอกเราไม่ได้พยายามไม่ทิ้งสิ่งเหล่านั้นให้หมดแต่การพยายามของเราวันนี้คืออะไรเวลาที่เราให้กับสิ่งเหล่านั้นวันนี้เราจะต้องเอาเวลาจากตรงนั้นเนี่ยสละเวลาของเรามาให้ในหนทางของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเรามายังบ้านของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราพูดเรื่องอีมานพูดเรื่องของศาสนา
มุสาการะอยู่ในมาฮอนอยู่ในสิ่งแวดล้อมของอามาศาสนาเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นออกจากความมึนเมาความลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าว่าเราไม่นำตัวเราออกมาอยู่ในมาฮอนของศาสนายากเหลือเกินที่เราจะออกจากความรักกับสิ่งเหล่านั้นด้วยกับงานแต่ว่าวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติเราจะต้องสงสารตัวของเราเองจะต้องมีความรู้สึกเป็นห่วงตัวของเราเองว่าเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนานอีกแค่ไหนด้วยกับงานแต่ว่าวันนี้ทำให้เราคิดว่าเราจะต้องสร้างตัวของเราให้อยู่ในความพอใจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้ชีวิตของเรานั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงนี่คือสิ่งเหล่านี้นำตัวของเรามาสู่สิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้และนำพาผู้คนทั้งหมดมาสู่อามันศาสนานำพาผู้คนจากการที่ผู้คนนั้นมีความรักมีความลุ่มหลงกับวัตถุบนหน้าโลกดุนยานำผู้คนมาสู่งานดะวะห์เพื่อที่จะให้เขานั้นได้ลืมสิ่งเหล่านั้นและได้รู้ถึงเป้าหมายของเขาเองนะครับวันนี้การที่เราจัดอิจติมาก็เช่นเดียวกันไม่ใช่แค่เรามาแค่การบรรยายแต่เพื่อที่จะให้เรานั้นหลุดออกจากความลุ่มหลงกับวัตถุต่างๆบนหน้าโลกดุนยาให้เราหลุดจากความรักที่เรามีต่อสิ่งของบนหน้าโลกดุนยาให้เรานั้นมีความรักกับอามันศาสนาและนี่พี่น้องที่มีเกียรติต่อ Allah Subhanahu Wa Taala นะครับนี่แหละคือเป้าหมายของเราในการจัดอิจติมาเพื่อให้เรานั้นได้หันกลับมาหา Allah Subhanahu Wa Taala เพื่อให้เรานั้นได้หันกลับมาสู่เป้าหมายที่แท้จริงนะครับทุกคนใช้การพยายามทุกคนอินชาอัลลอฮ์इंशाअल्लाह मगरिब के बाद तफसील से बात होगी हम अपने हल्के बना करके अपने आप को आमादा करें और ये जो इनफरादी वक्त होता है इन इनफरादी औकात में भी आपस में खूब दावत दें एक दूसरे को आमादा करें जो चिल्ले के लिए आए हैं उनको 4 महीने के लिए आमादा करें जो यूं ही इमामी शिरकत के लिए आए हैं उनको भी अल्लाह के रास्ते में निकालने के वो करें जमातें आई हुई बाहर से वो भी चल फिर करके इख्तिलात करके मजमे से आदमी इरादे के लिए आता है खैर के जज्बे से कोशिश करें कि उनमें जो है वो अल्लाह के रास्ते में वक्त लगा के दें จริงๆแล้วพี่น้องที่มีเกียรติต่อ Allah Subhanahu Wa Taala นะครับเอาส่วนเราก็จะมามุซาการะกับเราหลังจากมักริบนะครับให้เราพยายามที่จะทำตัวของเราให้พร้อมนะครับเตรียมความพร้อมให้กับตัวของเรานะครับเพื่อที่จะมานั่งในมัจลิสแห่งนี้และก็หลังจากที่เราเสร็จภารกิจของเราแล้วเนี่ยเราพยายามมากในการดะวะห์มากในการอามันมากในการมุซาการะถึงความยิ่งใหญ่ของ Allah Subhanahu Wa Taala และจากผู้คนทั้งหมดที่มาร่วมวันนี้เนี่ยนะครับเรามาเนี่ยบางคนมาร่วมอิจติมาในครั้งนี้เนี่ยเราพยายามที่จะตัชกีลเขาให้เขาได้ออก40 วันคนที่มาออก40 วันนะครับพยายามที่จะบอกกับเขาพยายามที่จะตัชกีลเขาให้เขาได้เปลี่ยนเป็น4 เดือนนะครับเราจะต้องเห็นว่าทุกคนที่มาร่วมอิจติมาในครั้งนี้ทุกคนจะต้องได้ออกในหนทางของ Allah Subhanahu Wa Taala เพราะฉะนั้นเวลาของเรานะครับเวลาที่เราว่างเสร็จจากเอาอิฟาที่อามันแล้วเนี่ยเสร็จจากภารกิจของเราแล้วเนี่ยเราพยายามหมดไปกับการดะวะห์ทุกคนพยายามทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์